ฟิตติ้ง ฟิตติ้งเล็ก แรกเป็นการเจอกันอย่างออฟฟิเชียลเป็นทางการของทีมงานกัทีมนักแสดงครั้งแรกกับเรื่องของความรัก I Feel You Linger in the Air ครับ ซึ่งนักแสดงก็คือไบรท์และนนกุลของเราเองก็เดี๋ยวเราไปเจอกับไบรท์นนกุลซึ่งเป็นการเจอครั้งแรกของทั้งคู่เป็นทางการของทั้งคู่ด้วยแล้วเนี่ยเราจะเป็นการปล่อยออฟฟิเชียลครั้งแรกแบบเป็นภาพนิ่งของทั้งสองคนก็อย่างที่หลายๆคนเห็นอะวันที่เราเปิดตัวเนาะว่าจะมีไบรท์กับนนกุลเข้ามาต้องเอารูปที่เขาเคยลงไว้ทั้งสองคนแล้วว่ามาได้คัดประกบคู่กันใช่ไหมเพราะด้วยเหตุการณ์ที่แบบว่าวันที่เปิดตัวพี่นนกุลเขามีภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบมาอยู่ด้วยกันตอนเปิดตัวเราก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมาให้แบบแฟนคลับได้แบบตื่นเต้นแล้วก็ได้แบบมีแมททีเรียลได้ไปวีดได้ไปพูดคุยกันสักนิดหน่อยนะตอนนี้เราก็เริ่มถ่ายช็อตแรกกันแล้วนะครับทุกคนแรกที่เข้าเซตวันนี้นะครับก็คือนนกุลในชุดที่เรียกได้ว่าย้อนยุคกลับไปแล้วนะฮะในปี 2470 นั่นเองครับผมดีไหมดีไหมดีครับขายทุกคนดีหมดนนกุลก็มืออาชีพมากแบบโพเราถ่ายได้เลยจะผมแนะนำว่ามีทีมมาเยอะมากครับวันนี้ก็จะมีผู้กำกับเนาะผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็พี่วิวตากล้องเนาะแล้วก็จะมีผู้ช่วยน้องที่อะไรก็มาคอยรันกองให้วันนี้นะครับอ๋อพี่นนท์เสร็จแล้วครับทุกคนพี่นนท์ครับพี่เฮ้ยต่อยว่าชอบไหมชุดก็ดีนะครับการเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างพยักหน้าให้ผมตอบก่อนดีครับผมว่าเขาเรียกว่าไงนะคือพอมันไม่เสร็จครั้งที่2แล้วเนาะครั้งแรกคือเราไปแคสใช่ไหมแล้วครั้งที่2เรารู้สึกว่าก็เป็นคนที่เราทำงานแล้วเราด้วยสบายใจครับเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเกรงอะไรเป็นพิเศษใช่ครับเหมือนกันครับก็เจอกันครั้งแรกตอนที่ไปแคสนะแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนั้นอ่ะเราก็ยังแบบประมาทหน่อยเพราะว่าเจอกันครั้งแรกเหมือนกันใช่แต่ว่าพอมาครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าคุยกันมากขึ้นด้วยแบบมีเฮฮากันมากขึ้นด้วยนะครับก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายใจขึ้นด้วยครับผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ต้องมีวิธีหรอกผมว่ามันด้วยการทำงานด้วยเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปตามธรรมชาติเลยใช่ครับก็คิดว่าแบบเหมือนทำเป็นกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆหรือว่าคุยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆก็น่าจะสนิทกันมากขึ้นเองก็ไบค์ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยด้วยแบบเราไปอ่านหนังสืออ่านนิยายตามมาด้วยเนี่ยรู้สึกว่าตัวนิยายเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็อ่านไปก็เขินไปลุ้นไปตื่นเต้นไปด้วยครับแล้วก็ได้ร่วมแสดงกับนนท์ด้วยก็แบบรู้สึกแบบเป็นอะไรที่แบบมันดีครับคือด้วยตัวนิยายเองมันสนุกอยู่แล้วครับแล้วเรารู้สึกว่าคือไม่ว่ามันจะนักแสดงเป็นใครหรืออะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าถ้าพล็อตมันสนุกสักอย่างยังไงมันก็น่าเล่นอยู่แล้วมันสนุกนักแสดงอย่างตัวของไบค์นะครับก็พออ่านแล้วในส่วนของตัวของไบค์ก็เป็นคุณใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าคุณใหญ่เนี่ยเป็นคนค่อนข้างแบบวางฟอร์มนิดนึงสุขุมนุ่มลึกต่อหน้าคนอื่นๆจริงๆเราก็สื่อให้เขารู้แหละแต่ว่าตัวของจอมเองเนี่ยเขาจะแบบยังไม่ค่อยคิดเข้าข้างตัวเองสักเท่าไหร่แต่จริงๆคุณใหญ่ก็ทำออกมาค่อนข้างชัดแล้วตัวของจอมก็จะเป็นคนที่แบบมีค่อนข้างมีความแบบจิตใจดีน่ารักอะไรเงี้ยครับคอยช่วยเหลือคนอื่นนะครับที่แบบทั้งที่แบบมันเดือดร้อนตัวเองครับประมาณนี้ก็จริงๆสำหรับผมตัวจอมจะเป็นตัวละครที่ไม่มั่นใจในตัวเองครับเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องความรักละกันเพราะเนื่องจากว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยถ้าใครได้อ่านนิยายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะรู้ว่าเขาผิดหวังจากความรักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาจะรู้สึกชอบในตัวคุณใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจว่าคนแบบเขาเนี่ยจะชอบเราได้จริงๆหรอก็จะทำให้เวลาอยู่กับคุณใหญ่มันจะมีความประมาทด้วยความที่ตัวละครจอมมันมีความเป็นเฟมินีนเนาะนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมอยากเล่นเรื่องนี้ครับก็สำหรับไบค์นะครับไบค์คิดว่ามันแบบก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างดีแล้วก็โอเคมากๆครับ
มันอาจจะมีการวางไว้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมันแต่ว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่แบบค่อนข้างดีแล้วก็โอเคสำหรับทุกๆอย่างนะครับประมาณนั้นในส่วนตัวที่ไปคิดนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่เราได้ไปแคสวันนั้น แล้วก็เจอไบร์ทวันนั้น แล้วก็สุดท้ายวันนี้ก็ได้มาเล่นด้วยกัน แล้วเรารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเคยได้เข้าซีนด้วยกันรอบนึงแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะได้เล่นกับคนนี้ครับ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับรับรองว่าพวกเราเนี่ยทำเต็มที่แน่นอนครับก็ฝากทั้งตัวจอมตัวใหญ่แล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะครับรับรองว่าสู้มากเต็มที่มากครับ ผมรับประกันว่าด้วยตัวพล็อตเรื่องเนี่ยมันสนุกในตัวของมันอยู่แล้วครับแล้วผมมั่นใจว่าคนดูเนี่ยจะสนุกกับไปพวกเราแน่นอนแล้วถ้าใครได้อ่านนิยายก็จะรู้เลยว่าตัวพล็อตเรื่องมันสนุกอยู่แล้วครับผมแล้วพวกเราก็จะพยายามเต็มที่ไปพร้อมกัน คือจริงๆเรื่องนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากแล้วก็ตัดสินใจง่ายในเวลาเดียวกันนะครับด้วยเนเจอร์ของทีม D-Hub นะครับเราทุกคนก็อยากจะหาอะไรทำที่มันมีความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็เป็นบริษัทโปรดักชั่นที่เป็นน้องใหม่เนาะเพื่อที่ว่า D-Hub นะครับจะได้มีผลงานที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งตัวซีรีส์หอมกลิ่นความรักเรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นในแง่ของการผลิตซีรีส์นะครับยังไงก็ฝากติดตามเรื่องหอมกลิ่นความรักด้วยครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอย่างแรกก็คือตื่นเต้นมากๆเลยจริงๆการทำงานของเราอะไม่ว่าจะเรื่องไหนหรือไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์หรือว่าโฆษณาอะไรพวกนี้ก็ตื่นเต้นทุกอย่างอยู่แล้วเนาะแต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นย้อนยุคด้วยซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนมันเป็นเรื่องแรกของเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับมากๆเลยในตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ก่อนที่จะได้ไปออกกองหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ทำพีโพอยู่เนาะมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอยู่ในขั้นตอนที่กำลังดำเนินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าก็คงจะทำอย่างเต็มที่แหละถึงแม้จะตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอ่ะเราก็จะพยายามสู้และผ่านไปให้ได้ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องแรกที่เราแบบยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเกิดปัญหาอะไรบ้างในอนาคตอะไรเงี้ยครับ12 ตอนบนนะครับแล้วก็เป็นโรแมนติกดราม่าถ้าถามว่าเป็นช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราดูรู้สึกว่ามูดเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับตรงนี้ที่สุดแล้วก็อาจจะมีตัวแบบคอมเมดี้เล็กๆที่เราจะได้เห็นกันเป็นสีสันเนาะทั้งตัวจอมเองอะไรอย่างเงี้ยที่เขาได้ย้อนอยู่ไปแต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นโรแมนติกดราม่าเลยแล้วก็เรารู้สึกว่านี่น่าจะเป็นผลงานที่น่าจะโรแมนติกที่สุดที่เราเคยจะทำมาแล้วด้วยมั้งต้องลองดูกันครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับเราจะเล่าในพาร์ทปัจจุบันแล้วก็ย้อนกลับไปในปี 2470 นะครับที่จะกลับไปเจอคุณใหญ่แต่ก็จะมีบางซีนนะครับเราก็จะแฝงซีนที่ในยุคของกรุงหงสาวดีมาเป็นอีสเตอร์เอ็กด้วยยังไงก็ฝากติดตามนะครับว่ามันจะมีอีสเตอร์เอ็กมาเยอะน้อยแค่ไหนในซีรีส์ติดตามชมกันครับก็ปรับเปลี่ยนพอสมควรเลยครับเพราะว่าเราต้องพยายามทำให้ตัวนิยายเนี่ยมันออกมาเป็นซีรีส์ทั้งหมด12 ตอนเนอะมันก็จะมีความแบบต้องปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ก็คุยกับคุณฝนนักเขียนอยู่ตลอดว่าเราจะเปลี่ยนอะไรเราจะปรับอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดิสคัสกันให้มันอยู่ภายในกรอบของนิยายที่เราเลือกที่จะมาทำอะไรเงี้ยเพื่อให้มันยังคงลิงก์ไปกับตรงนั้นได้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเดี๋ยวแต่จะดูยังไงปรับเปลี่ยนแค่ไหนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูในซีรีส์กันครับตอนอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับก่อนที่จะเป็นนักแสดงเนาะก็จะอ่านหนังสือก่อนแล้วค่อยคิดเป็นภาพนักแสดงขึ้นมามันก็มีตอนที่เราอ่านเนี่ยมันก็มีหลายๆคนครับไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่ารู้สึกว่าพอเราได้มานั่งดูจากคนที่เราบอกว่าหลายคนนะครับเราเห็นภาพของ2 คนนี้ชัดที่สุดเราก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็น2 คนนี้เท่านั้นแหละถึงจะลิงก์กับเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยรีบบอกให้บอสของเราเนี่ยโปรดิวเซอร์ของเรารีบดีลทันทีแล้วก็ดีลมาแคสพอหลังจากดีลมาแคสเนี่ยจริงๆก็ตื่นเต้นนะว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นตัวละครที่เราต้องการหรือที่เราคาดหวังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มาแคสปุ๊บทั้ง2 คนก็เป็นคนที่เราต้องการจริงๆแล้วเราก็รีบคุยอะไรต่างๆเพื่อมาเป็นรับบทเป็นจอมคุณใหญ่ทันทีเลยครับ
ต่างกันมากๆครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังหาวิธีการทำงานแบบที่มันจะลิงก์ไปกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนาะมันด้วยความที่มันเป็นย้อนยุคแล้วมันก็เป็นยุคสมัยที่ต่างกับยุคสมัยที่เรายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องทำกันบ้านศึกษาหาข้อมูลเพิ่มขึ้นมากๆเลยในแต่ละวันในแต่ละทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการจะ acting หรือแม้แต่การคำพูดหรือเพลงหรือสกอร์ที่ใช้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อาร์ตใดอะไรต่างๆที่มันจะต้องปรับเปลี่ยนไม่ใช่ว่าอยู่ในยุคเรานะถ้าเป็นยุคเรามันก็จะง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มากขึ้นแต่ว่าสนุกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการชาเลนจ์ตัวเองดีในการทำงานครั้งนี้ครับ เนื่องจากแฟนๆนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับเรื่องซีรีส์ของกินความรักอันนี้ว่าเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่แล้วได้ติดตามในช่องทางไหนนะครับคือตอนนี้นะครับทีมงานทุกคนนะครับก็ยังคงเดินหน้าทำโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับก็คาดว่าจะได้รับชมพร้อมกันในกลางปีหน้านี้นะครับสำหรับช่องทางในการติดตามซีรีส์นะครับก็รอทางทีมประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ติดตามกันในช่องทางไหนนะครับส่วนผู้สนับสนุนนะครับตอนนี้นะครับเราก็ยังคงเปิดรับในทุกๆโอกาสนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องซีรีส์ของกินความรักอันนี้นะครับยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็ทำเต็มที่ครับคือทีมงานทุกคนนะครับตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วก็คาดหวังกับผลงานให้มันออกมาดีอยู่แล้วเพื่อให้แฟนๆทุกคนได้รับชมนะครับเรามองว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกที่วินวินนะครับที่เราตั้งใจทำงานแล้วก็มีผลงานที่ดีออกไปแฟนๆก็ได้เสพผลงานที่ดีๆที่เราทำไปด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับซีรีส์ของกินความรักเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ฝากแน่นอนแหละฝากเพราะว่าเราคงตั้งใจทำงานเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทีมต่อช่วง P ช่วงโพพวกช่วงโพสต์โปรดักชันอะไรเงี้ยครับทุกฝ่ายตั้งใจที่จะอยากให้มันเกิดขึ้นมากๆถึงแม้มันจะใช้เวลาในการแบบ P นานหรือรอนานแฟนๆจะรอนานมากๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าก็อดทนรอกันและมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนเนาะครับฝากติดตามกันด้วยครับกับหอมกลิ่นความรัก I Feel You Laser in the Air ครับ